เมื่อเช้าอ่ะเล็กไปกับไอ้เจ้าน้องหมาหิมะไปดูเห็ดบดอีกภูหนึ่งเห็ดบดหรือเห็ดลมหรือเห็ดขอนนะคะเพื่อนๆไอ้ที่เราเคยไปเก็บทุกปีอ่ะปรากฏว่ามันออกนะแต่ว่ามีคนตัดขอนแบกกลับบ้านกันไปหมดละแล้วคิดดูสิไปกับน้องหมาก็ทิ้งอุตส่าห์แบกอาหารแบกน้ำเต็มกระเป๋าไปให้แต่ปรากฏว่าโดนทิ้งค่ะหมาทิ้งคือมันไปเรื่อยๆอ่ะเจ้าหิมะมันไม่ยอมกลับอ่ะป่านนี้ไม่รู้กลับถึงบ้านหรือยังไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดูกันว่าน้องหิมะกลับถึงบ้านหรือยังเนาะ